ตอนนี้นะครับทุกคนเล้งมาห้างแล้วคืออะไรคือคนล้านแปดมากบ้าไปแล้วคนเยอะมากๆทุกคนแบบล้านแปดมากอะงงมากเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบกลางเดือนของแบบว่าเดือนธันวานะคนมันก็จะเยอะมากๆเลยเพราะว่าด้วยความคาใจหลายๆอย่างเราก็เลยจะมาแบบช้อปปิ้งกรุบกริบนิดโอ้ยเหนื่อยมากหัวฟูมากนี่คือแบบว่าคือคนเยอะมากเลยอะคือไม่มีที่จอดรถเลยทุกคนคือวาเล่ยังเต็มอะเนี่ยตอนนี้กำลังจะเดินไปหามาม่าอยู่เพราะว่านัดกันมาจ้ะเพราะว่ามาคนละคันเนี่ยบรรยากาศคนเยอะมากดูดิดูในดีออดิคนระเบิดมากทุกคนมาช้อปปิ้งนะครับเจอกันในแม่แล้วจ้าวันนี้มากันคนละคันนะจ้ารถติดมากรถเยอะมากโอเคมาฮอลิเดย์คนไม่ไหวไม่ชอ ใช่ บเลย ไม่ชอบเลยอ่ะกลัวคนเยอะเนี่ยด้วยความคาใจของน้องเลงเราเป็นสาวกน้องอะไรลิชาใช่ Must have it in this too. Yeah that have a เนี่ยตอนแรกเลงก็ดูอยู่2รุ่นเนี่ยแหละมันจะรุ่นไหนดีแต่นี่ชอบอันนี้มันน่ารักดีเนาะไซส์กำลังดีเนาะโอเคอุ้ยแล้วก็มีกระเป๋าแบบไอ้คลาสอันเนี้ย เอาไหม ดีไหมอะ อืม ไหนเลยขอลองดูก่อนนะหรือคาดอันนี้มันก็น่ารักดีนะมาว่าแหมหรือไงเนี่ยทุกคน เนี่ยใช่เลยอ่ะลังเลอยู่2ชิ้นก็คือชิ้นนี้กับชิ้นอันนั้นไม่ถูกเลยอ่ะทุกคนเครียดคุณแม่ว่ายังไงวะ จิ๋วน่ารัก อันนี้ก็น่ารักนะเขาหยิบมาให้เล้งดูเป็นเหมือนแบบเป็นทรงแบบเป็นคาเมล่าแบ็กน่ารักว่ะดี and how much for this one sir นี่ก็น้องลิซ่า1600อ่ะเนี่ยน้องลิศของเราอ่ะเราก็เลยต้องแบบมาแบบเป็นคาใจอยากได้หอยจุบจิบไปหมดอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยใบกิตเตอร์ใบคลัชเนี่ยใบนี้เขาแย่งกันซื้อ Just came out yesterday. เลือกไม่ถูกน่ารักมาก เซลล์น่ารักเวอร์ You want that one? so I chose this one โอเค แล้วเราก็เสียตังค์พอน้องริซ่าสั่งมาไม่ใช่ ก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบมันเป็นอะไรที่2ชิ้นที่เล้งแบบว่าตัดสินใจไม่ได้สักทีแล้วเราก็รู้สึกว่าน่ารักกันมันน่าจะได้ใช้งานได้มากกว่าใส่มือถือได้อะไรได้งานมาหนีบๆไปแบบกอสรี่ไปนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนาะเจตังแล้วจ้าในส่วนของคอนี้ก็คือสีดีไม่ไหวอ่ะจริงๆโอ้ยอยากได้ทุกใบเห็นแล้วก็ยิ่งแบบโอ้ยจะร้องนี่เองขนาดช็อปเล็กแค่นี้นะเนี่ยแล้วกระเป๋า JW คืออะไรซื้อมาแบบ3 เดือนแล้วเพิ่งจะมีได้เลิกใช้เพราะตอนแรกคิดว่าแบบเราจะเอาไปเดินทางไงไม่เดินทางแล้วจ้าทนไม่ไหว ใบนี้ว่ากันว่าก็คือน่ารักอยู่เนาะจริงมันถือแบบว่าชิลๆอ่ะทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะช้อปปิ้งกอสรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ขึ้นเครื่องได้อะไรอย่างเงี้ยดีงามได้แล้วจ้าจบจึ้งสะใจแล้วคือรู้สึกว่าแบบต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นการฟูลฟิลจิตใจในช่วงฮอลิเดย์นี้นี่จ้า ปีโดนทุกปี นี่จ้าก็ได้มาแล้วนะจ๋าเดี๋ยวยังไงกลับบ้านไปแกะดูกันคือเป็นความแบบก็เหมือนเป็นของขวัญให้ตัวเองช่วงปีใหม่กรุบกริบเล็กๆน้อยๆเพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบจะไม่ซื้อเลยมันก็แบบดูไม่น่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยก็คืนมากจ้าวันนี้คนเยอะมากจริงๆดูดิโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับบ้านจ้าเดี๋ยวไปอันบ็อกซ์กันเย้ตอนนี้นะครับก็อยู่ในรถแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับแล้วก็ไปอันบ็อกซ์กันจ้าว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเนี่ยทุกคนแหวน B01 อันเนี้ยของบูการีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แบบซื้อพอน้องลิซ่าเลยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรเราก็คือเหมือนแบบนี่เคยทำคลิปบอกแล้วไงว่าอยากได้มานานแล้วแต่พอแบบน้องลิซ่าเป็นแบรนด์แอมปุ๊บอะก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบต้องซื้อเราก็ซื้อจริงๆถึงบ้านแล้วนะครับนี่น้องซีลินก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็คือหาเหตุให้ตัวเองนั่นแหละซึ่งมันก็เป็นช่วงเฟสทีฟเนาะช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็อยากจะหาของขวัญให้ตัวเองบ้างมันถ้าเราไม่ซื้อมันก็จะรู้สึกว่าแบบซื้อมาตลอดทุกปีเลยนะปีนี้แบบสักหน่อยละกันซึ่งจริง ๆ แล้วแอบกระซิบน้องสาวเล้งอะไปเที่ยวที่ปารีสกับลอนดอนใช่ป่ะซึ่งตอนเนี้ยเล้งก็คือฝากน้องตำของมาเรียบร้อยแล้วคือเสียตังค์สนุกสนานนะจ๊ะก็คือนั่นแหละหาเรื่องอยากซื้อเองจบพูดกันง่ายๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็คือเป็นแบบ
แฟนคลับตัวยงของน้องลิซ่าวงแบ็คพิงค์อยู่แล้วใช่ปะเราก็รักทั้งวงนั่นแหละแล้วก็รักน้องลิซ่าก็อะไรที่เราซัพพอร์ตได้เราก็เต็มที่ก็คือแบบว่าซื้อไปเรื่อยๆวนไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบรนด์ซีรีนคือชอบมานานมากแล้วนะครับจนน้องเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อ่ะเราก็ยิ่งทำให้เราแบบชอบหนักกว่าเดิมอ่ะเข้าใจปะเราก็เต็มที่ชิ้นนี้นะครับก็เป็นชิ้นที่คือลังเลในร้านอ่ะในต้นคิดที่จะเลือกอ่ะว่าเอาไงดีว่าเลือกไม่ถูกอ่ะทั้งหมด3ชิ้นนั้นอ่ะก็คือเลือกอยู่ระหว่างไอตัวเป็นไอคอยคลาสพาวใช่ป่ะกับ small small pouch เราก็เหมือนแบบเอาไงดีวะแล้วตัวชิ้นเนี่ยที่เล็งเลือกมามันเป็นชิ้นที่แบบเมื่อคืนเล็งก็แบบเข้าไปดูในเว็บเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ขึ้นว่า get notification ซึ่งมันก็คือสั่งออนไลน์ไม่ได้ก็คือส่งเอาในออนไลน์เว้ยเล็งก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยหรือไงดีวะก็เป็นความแบบคุ้นคลิดเหมือนกันเพราะชิ้นที่เลือกมันได้ก็เป็นชิ้นที่เคยอยากได้มาตั้งแต่แรกๆที่มันออกแล้วก็คงไม่ค่อยได้ใช้มั้งนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ซื้อมานะเนี่ยทีเนี้ยเรามาอันบ็อกกันดีกว่าพูดนานแล้วนี่นะจ๊ะเห็นกล่องเราก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นชิ้นไหนนะครับก็คือตัว small pouch นั่นแหละที่เด้งเลือกมานะครับไอตัวคอยคาร์ดอะรู้สึกว่าแบบเราก็มีเครหรือวิตตองมีทั้งเป็นตัวมัลติคัลเลอร์มีนู่นมีนี่มีหลายชิ้นมากๆแล้วอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ใช้ตัวพวกนั้นละกันแล้วตัวนี้มันก็เอามาแบบมาเพิ่มฟังก์ชันให้กับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วตอนที่คุยกับเซลล์ก็เหมือนพูดกันว่าแบบเป็นไอจะเอาตัวนี้นะเพราะว่ามันก็แบบ more function มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าว่ะมันก็จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลยทำให้เรนรู้สึกว่างั้นฉันตัดสินใจซื้ออันนี้แหละเพราะมันก็คือจริงๆใจมันก็หมิ่นเหม่ไปทางตัวเนี้ยมากแล้วอะไรเงี้ยนะครับขาดแรงซัพพอร์ตนิดนึง มาก็คือแบบแล้วแต่ลูกเลยจ้าเรื่องของเธอจ้าฉันก็เลือกไม่ถูกถ้าเลือกได้ฉันก็คงเลือกสัก2ชิ้นไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นโอเคนะครับอันบอกกันจ้านี่นะครับนี่น้องน่ารักมากนะไซส์ที่กำลังแบบใช้งานได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรนก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่ะมันกำลังไซส์กำลังดีคือของข้างในมันก็เป็นโล่งๆอย่างนี้เลยไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยไม่มีช่องไม่มีอะไรเลยทางสิ้นนะฮะก็จะทุกอย่างเข้าไปอะไรเงี้ยก็ใส่มือถือใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กคาร์ดโฮลเดอร์กุญแจบ้านกุญแจรถอะไรเงี้ยก็เหน็บออกไปได้เลยอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าจะได้ใช้งานได้บ่อยอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ใส่ของจุกจิกได้หมดเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราใช้กระเป๋าใบใหญ่พวกกระเป๋าโทสกระเป๋าอะไรเงี้ยเราก็เอาใบเนี้ยใส่เข้าไปเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเพราะเวลาเล้งใช้กระเป๋าพวกโทสหรืออะไรเงี้ยหรือกระเป๋าใบใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเล้งก็จะมีพวกกระเป๋าใบเล็กๆเล้งชอบมีกระเป๋าใบเล็กๆที่จัดฟังก์ชันของมันจัดแบบอันนี้ใส่นู่นอันนี้ใส่นี่อะไรเงี้ยแยกไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่ชอบให้มันแบบเปิดมาแล้วมันเป็นลกแล้วมัวๆซั่วๆอยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมันจะหาของยากใช่ปะเราก็เลยจัดใบนี้มาเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะมาตอบโจทย์แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานของกระเป๋าในคอลเลคชันของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ราคานางก็โอเคไม่ได้โหดร้ายมากอะไรเงี้ยแต่ด้วยค่าเงินตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงใช่ปะก็ใบนี้มัน530 เหรียญบวกแท็กแล้วนะครับ 7% ก็จะเป็น567เหรียญนะคูณตอนนี้ไปค่าเงินมันจะขึ้นลงใช่ป่ะมันอยู่สักประมาณตีสัก35มันก็อยู่สักประมาณ 21,000 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะราคาสูงกว่าไทยนิดหน่อยมั้งถ้าเล้งจะไม่ผิดนะที่ไทยน่าจะอยู่เลสเซประมาณสัก 19,500 หรือ 20,000 แล้วอะไรเล้งไม่แน่ใจนะครับนะน่าจะอยู่อะไรราวๆประมาณนี้นะครับบวกลบกันก็ไม่น่าจะเยอะมากอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีก1ใบที่แบบตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อคืนก็คือแทบจะนอนไม่หลับเหมือนกันจ้าเพราะว่าแบบเอาอันไหนดีวะคืออะไรกลัวใจตัวเองว่าแบบเลือกไม่ถูกแล้วจะซื้อมา2ชิ้นเลยแล้วก็จะแบบมานั่งแบบอุ๊ยตายซื้อมาทำไมเพราะ2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะก็เลยแบบวันนี้กัดฟันบอกเลยว่าฉันจะซื้อแค่ชิ้นเดียวฉันจะไม่ซื้อ2ชิ้นนะเล็งห้ามซื้อ2ชิ้นนะเหมือนบอกตัวเองเว้ยเหมือนบอกด้านดาร์กในใจตัวเองว่าอย่านะข่มเอาด้านดีข่มอยู่ว่าเอาชิ้นเดียวพอนะอย่าซื้อเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ชิ้นนี้มานะครับก็นั่นแหละมันเอามาใช้แบบใส่ของจุกจิกหนีบเน็บถืออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีดูเป็นฟีลแบบปารีเซียงอะไรอย่างเงี้ยเน็บแบบกระเป๋าแบบใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็น่ารักนะครับแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวจะลองใช้งานไปเรื่อยๆแล้วยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็ถามมาได้นะครับว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้อันนี้ก็เป็นของขวัญ1ชิ้นนะครับในช่วงปีใหม่นะครับ2023นี้ของเลงนะฮะก็นั่นแหละกระชุ่มกระชวยจิตใจไปจุบจิบแล้วก็โอเคนะครับ ก็นั่นแหละนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็
อ่ะถือโอกาสแล้วกันนะครับในคลิปนี้เนาะก็ Happy New Year นะครับทุกคนขอให้ทุกคนก็มีความสุขนะครับนะขอให้เป็นปีที่ดี ปีที่มั่งคั่งนะครับ แล้วก็ Good Health นะครับ แล้วก็ Best Wish ให้ทุกคนเลยนะครับ มีความสุขนะครับ ในปี 2023 นี้ด้วยนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ลิงไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ